วันนี้เป็นวันอังคารที่21ตุลาคมพุทธศักราช2568วันนี้เป็นวันแรม14ค่ำเดือน11ปีมะเสงพระลงอุโบสถวันนี้บ่ายวันนี้55รูปไปที่ไหนวะ ตะกอน70องค์องค์พระวัดเราก็หายไปบ้างเหมือนกันนะ ก็อย่างว่านะพระมีธุระภาระนะแต่ถึงยังไงพาลูกหลานทุกองค์ออกพรรษาแล้วจะไปกระโดดโลดเต้นให้มองดูใจของตนเองอยู่เสมออย่าไปพยองพองตนอย่าไปลืมเจ้าของอย่าไปหลงเจ้าของอย่าไปพยองพองตนคิดว่าตัวเองจะไม่ตายเมื่อเป็นพระขึ้นมาแล้วก็ลืมเจ้าของหลงเจ้าของพอติดแง้งขึ้นมาแล้วหลวงตามหาบัวท่านบอกว่าดินเหนียวติดหัวว่าตัวมีหงอนลืมเจ้าของหลงเจ้าของพอปลดผ้าเหลืองออกตอนนั้นแหละเหมือนกับหมาขี้เลื่อนบางคนนะบางคนก็ยังมีศักดิ์ศรีอยู่ก็ไม่ทั่วไปนี่แหละให้พวกเราทุกท่านนะขณะที่ยังเป็นพระน้อยพระหนุ่มให้เร่งความภาคความเพียรพยายามภาวนาให้มากเคร่งครัดในหลักพระธรรมวินัยเคร่งครัดในธุดงควัตรเคร่งครัดในกิจวัตรข้อวัดประจำวันของตนเองในเมื่อเป็นพระน้อยพระหนุ่มรีบตักรีบตวงรีบหมั่นขยันเป็นพระที่อยู่ในหลักพระธรรมวินัยเมื่อเท่าแก่ชราอย่างผมนี่แหละมิแต่กินของเก่าเท่านั้นกินของเก่านะเดี๋ยวนี้ผมกินของเก่าคล้ายๆว่าได้ปฏิบัติมาแล้วได้ผลมาแล้วอย่างไงเพราะนั้นถ้าว่าพวกท่านทั้งหลายเป็นพระน้อยพระหนุ่มมีแต่เล่ตะล่อนไปโดยที่ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจภาวนานะเมื่อเท่าแก่มาเราจะกินอะไรของเก่าก็ไม่มีมีแต่กินความโง่ของตัวเองเท่านั้นทีนี้เพราะนั้นอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะให้พยายามขณะที่เป็นพระน้อยพระหนุ่มเร่งความภาคความเพียรอดนอนผ่อนอาหารผมเคยทำมาแล้วทุกอย่างนะที่ผมพูดมาเนี่ยนะอดอาหารถึง25วันอยู่กับหลวงตาเนี่ยเห็นไหมสมัยผมเป็นพระเนี่ยผอมโกกเกกตัวผอมทีเดียวเพิ่งมาเป็นมีเนื้อมีหนังพอมาอายุแก่ที่มาเท่านี้แหละปล่อยว่างแต่สมัยก่อนนั่นเที่ยวที่ลงป่าไปป่าทุ่งขึ้นภูผาป่าไม้ภูเขาไหนครูบาอาจารย์ที่ท่านว่าไปอยู่ถ้ำไหนที่นี่น่ากลัวที่ผีดุผมก็ไปทดลองไปภาวนาดูเพื่อจะดูจิตดูใจของตนเองเท่านั้นไปอยู่ในป่าดงพงไปอยู่ตามลำพังคนเดียวเป็นยังไงให้ภาวนาไม่ใช่ว่าจะไปอยู่คุกคลีด้วยหมู่คณะตลอดไม่ใช่นะการภาวนาจะไปให้คุกคลีด้วยหมู่คณะยามเวลาเข้าหมู่คณะก็เข้าได้แต่พอผันหลังให้หมู่คณะเป็นตัวของตัวเองเลยเอโกโพริโสเป็นตัวคนเดียวต้องพยายามให้เป็นตัวคนเดียวเราเกิดมาคนเดียวตายคนเดียวถ้าความชั่วเราไปตกนรกคนเดียวถ้าเราทำความดีไปนิพพานคนเดียวเราจะไปพึ่งพาอาศัยใครพึ่งหมู่คณะก็พึ่งได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองแต่พอเข้าลึกๆส่วนลึกเข้าไปแล้วเอโกโพริโสทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะพาลูกพาหลานทุกองค์นะให้มุ่งมั่นในหลักพระธรรมวินัยและอยู่ในศีลธรรมจริยธรรมให้ยึดมั่นตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ผมแนะนำสั่งสอนก็ใช่ผมแนะนำสั่งสอนก็คงไม่เพียงพอสำหรับความรู้ของผมที่ให้กับพวกท่านต้องเสาะแสวงหาจากธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากองค์หลวงตามหาบัวเนี่ยแหละเป็นหลักนะวิธีการภาวนาท่านทำยังไงสมถะทำยังไงวิปัสสนาเป็นยังไงวิเดินวิปัสสนาปัญญาทำยังไงที่จะเอาชนะกิเลสภายในจิตใจนะทำยังไงให้ดูในหลักธรรมคำสอนขององค์หลวงตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์
หลวงปู่มั่นหรือจากนั้นก็ดูเปรียบเทียบกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยอ่านหนังสือพระไตรปิฎกเทียบเทียงกันทำคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์กับพระไตรปิฎกจุดนี้มันเป็นยังไงเปรียบเทียบกันดูศึกษานะศึกษาในพระไตรปิฎกด้วยศึกษาในแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินด้วยแต่ผมได้ศึกษาดูแล้วนะในพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าศึกษาตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าหลักธรรมคำสอนของพุทธะไปแนวแถวเดียวกันแต่แตกต่างคือในรายละเอียดนะในพระไตรปิฎกท่านก็พูดแบบเป็นหลักเอาไว้เองแต่ปลีกย่อยเลยปลีกย่อยในการวิธีการทำจะทำยังไงอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครูแม่ครูบาอาจารย์จะปลีกย่อยให้ฟังเหมือนกับว่าทำนานะทำนาแล้วจะได้เก็บข้าวเกี่ยวข้าวขายข้าวนะแต่วิธีการทำนานะทำยังไงเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาต้องถางให้เป็นที่ลุ่มต้องมองดูนะเป็นที่นานะต้องที่ลุ่มนะต้องดินต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะต้องมีร่องน้ำมีต้องน้ำไหลมาอย่างนี้นะต้องทำคันนาอย่างนี้นะจากนั้นต้องห่างกันขนาดนี้นะต้องนั่นกับปักต้องทำเป็นคันนาแล้วต้องไถอย่างนี้นะต้องคลาดอย่างนี้นะต้องตกก้าอย่างนี้ต้องหวานก้าอย่างนี้นะอันนี้คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะเป็นผู้แนะนำในรายละเอียดนะในหลักวิธีการท่านสอนจากนั้นเราก็ปฏิบัติตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนเราก็ปฏิบัติตามนั้นใช่เราทำอย่างนี้ได้กินข้าวจริงๆว่ะที่ท่านสอนมาเพราะท่านผ่านมาแล้วท่านปฏิบัติมาแล้วท่านเห็นมาแล้วท่านจึงมาแนะนำสั่งสอนพวกเราเพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะการอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ดีการอยู่ตามลำพังก็ดีผู้ที่อยู่ตามลำพังนั้นต้องเป็นผู้มีกฎเกณฑ์พอสมควรแล้วนะมีหลักใจพอสมควรต้องศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นหลักกฎเกณฑ์แล้วจึงไปอยู่ตามลำพังได้ถ้าทะเลถลายถลำถแหลกออกไปอวดดีเข้าไปเนี่ยเข้าไปก็ไปอยู่ก็ได้อยู่แต่อยู่เข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มีกฎเกณฑ์นะหลักพระธรรมวินัยก็ ไม่รู้จักกฎระเบียบธรรมวินัยก็อ่อนแอปวกเปียกท่านศึกษาในเรื่องพระวินัยท่านนี้เรื่องศีลาจารวัตอย่างนี้มันผิดแปลกแตกต่างไปเลยทีเดียวนะพูดกับอยู่ผู้ใหญ่กับพ่อก่อกับครูนะถ้าผู้ใหญ่กับพ่อกับครูก็อยู่แบบซื่อๆโง่ๆนะอยู่ห่างๆโดยไม่ได้สังเกตอันนั้นก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันนะถ้าอยู่กับครูบาอาจารย์ก็อยู่อย่างอยู่ใกล้ชัดอยู่เข้ามาใกล้เพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ถามไถ่ในข้ออัดข้อธรรมแล้วก็สังเกตให้เป็นผู้สังเกตถ้าอยู่ไกลให้สังเกตนะนี่แหละองค์หลวงปู่ล่าเนี่ยท่านสอนแล้วสอนอีกท่านว่าอยู่ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ให้สังเกตนะให้อยู่ใกล้ท่านให้สังเกตท่านนะนั่นแหละเป็นแนวทางสำหรับเราสำหรับนำไปประพฤติปฏิบัติเป็นหนทางสำหรับตนเองต่อไปภายภาคหน้าเราจะได้ยึดแนวแถวของท่านพาประพฤติปฏิบัติกฎระเบียบเป็นยังไงกิจวัตรข้อวัดเป็นยังไงท่านวางแถวแนวอย่างไรแล้วก็จากนั้นก็ปฏิบัติตามอย่าไปออกนอกลู่นอกทางถ้าออกนอกลู่นอกทางไปแล้วนั่นผลที่สุดนั่นแหละมันจิตใจมันเคว้งคว้างนะมันไม่มีหลักยึดนะอันไหนก็ไม่สำคัญทั้งหมดตรงนั้นก็ไม่สำคัญอันนี้ก็ไม่สำคัญเผลอหัวโล้นก็ไม่สำคัญผ้าเหลืองก็ไม่สำคัญไปอะไรสำคัญกิเลสสำคัญราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงสำคัญกว่าเผลอยังเป็นทำผิดวินัยทำผิดกฎหมายบ้านเมืองอีกเผลอเข้าคุกเข้าตารางก็ยังไม่สำนึกตัวเอกอีกต่างหากนี่แหละอันนี้ก็คือเป็นยังไงแล้วความเร็วความชั่วกิเลสมันเป็นอย่างนั้นนะมันพอกพูนขึ้นเป็นอย่างนั้นพระนั้นขอให้พระพวกเราทุกองค์สำนึกสำเนียกไว้อยู่เสมอต้องมีฮิริคือความละอายแก่ใจโอตปะคือความกลัวต่อบาปไว้อยู่เสมอสิ่งที่มันเลวมันชั่วอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดเลยดีกว่าเมื่อเราคิดทำพูดลงไปแล้วสิ่งที่มันชั่วนะจะตามให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลังอันนี้ให้ฟังเอาไว้เป็นหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ
อันนี้คือกฎระเบียบการเป็นอยู่เรื่องพระวินัยให้ถืออย่างเคร่งครัดอย่างที่ผมได้พูดได้กล่าวเห็นไหมเขาพูดทุกวันนี้เรื่องตรงงอตรงเงินหลวงพ่อก็บอกเลยสติให้มีสติสติสตรีสตังค์ให้ระวังเอาไว้อย่าถือเงินจะจับเงินมูลนิธิหลวงตาก็เคยพูดถ้าหากว่าผู้ใดองค์ใดจับเงินขึ้นมาเนี่ยต้องเสียสละถ้าไม่เสียสละตัวเองก็เป็นนิจจคีถ้าไม่เป็นนิจจคีเป็นปาจิตตีตัวเองเป็นปาจิตตีแต่ของเนี่ยเป็นนิจจคีถ้าจับขึ้นมาว่าอะไรก็เป็นอาบัติอยู่ตลอดเวลาอาบัติติดตัวติดใจอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นต้องเสียสละทิ้งการเสียสละทิ้งก็ต้องเสียสละในท่ามกลางสงฆ์อีกต่างหากนะท่านว่านะมาแล้วก็ไปโยนทิ้งองค์ที่ไปโยนทิ้งก็ให้หลับตาซะก่อนเหวี่ยงเข้าไปที่ไหนก็ไม่ทราบละอย่าไปจำในที่ตกถ้าไปจำได้ตกปราบอาบัติอีกนะอันนี้ก็คือเรื่องการเสียสละสิ่งของเนี่ยเราขอให้พระลูกพระหลานทุกองค์ให้ปฏิบัติตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาปฏิบัติมาแล้วมันสบายใจนะอุ่นใจสบายใจเราบวชมาเพื่ออะไรถามใจตัวเองเราบวชมาเพื่อหวังลาภยศสรรเสริญเพื่อให้คนยกย่องสรรเสริญอย่างนั้นใช่ไหมหรือหวังเพื่ออะไรหวังอยากจะได้เงินใช่ไหมหวังอยากจะได้วัดใช่ไหมหวังอะไรหวังจะเป็นสมภารอย่างนั้นใช่ไหมหรือหวังอะไรต้องถามใจตัวเองถ้าหวังทางพ้นทุกข์วิธีการพ้นทุกข์จะทำยังไงตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นำสั่งสอนบอกกล่าวต้องเป็นผู้มีศีลศีราจาวัดธุดงควัดจากนั้นกับภาวนานี่แหละถ้าว่าหวังทางพ้นทุกข์ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะพระลูกพระหลานนะถ้าหวังอย่างอื่นเข้ามามันมีมากมายหลายอย่างเหลือเกินหวังทางโลกวัฏสงสารอร่อยก้อยก๊อกแล้วก็แก๊กลืมเจ้าของหลงเจ้าของอันไหนที่จะเป็นที่จะได้มานะรู้จักพูดคล้ายๆกับประจบประแจงสิ่งที่เขาจะได้มาเพื่ออะไรเพื่อกิเลสเพื่อความอยากของตนเองเพื่ออยากจะได้ลาภได้ยศมันเสียระวังนะตัวมันผิดแต่มันผิดต่อหลักพระธรรมวินัยแต่พูดก็พูดเป็นกลางๆพูดให้ทานรักษาศีลภาวนาอันนั้นก็ได้ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้ต้องพูดเรื่องการอยู่ด้วยการอยู่ด้วยการของมนุษยชาติเพราะหลักของพุทธศาสนาท่านก็สอนไว้อยู่แล้วการอยู่ด้วยกันต้องมีการเสียสละนะทานะนะต้องมีเสียสละนะทานะนะต้องมีการให้ทานนะศีลนะรักษาสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยนะเป็นผู้มีศีลนะภาวนานะสมถะนะวิปัสสนานะท่านก็สอนหรือหลักกฎเกณฑ์ของพุทธศาสนาก็เป็นกฎเกณฑ์อย่างนั้นในภาคปฏิบัตินะแต่ที่ยังไงก็ตามพวกเราเข้ามาบวชให้ถามตัวเองเรามุ่งหวังอะไรถ้าหวังทางพ้นทุกข์นะต้องเดินตามแนวแถวนี้อย่าไปอยู่กับเพื่อนกับหมู่กับเพื่อนจะไปติดกันไปถึงจะอยู่ในวัดผมก็ไม่ให้ติดในหมู่ในเพื่อนในพักในพวกในผมถึงเวลาเปียกตัวเปียกตอนเช้ามาฉันด้วยกันฉันด้วยความสำรวมระวังแต่พอเปียกตัวกลับไปกุฏิแล้วภาวนาเป็นตัวของตัวเองเราเวลาจะอดอาหารวันไหนเราจะอดก็ปีกตัวของตัวเองไปอยู่ในตามลำพังไม่ต้องมองให้เห็นไม่ต้องให้เห็นใครอีกต่างหากในการเป็นอยู่นะไปอยู่กุฏิหลังๆไหนห่างๆในวัดของเรามีกุฏิที่พักนะไปปัดกวาดทำความสะอาดไว้แล้วกันมีห้องน้ำเหมือนมีน้ำทุกหลังอยู่แล้วนะจากนั้นก็ภาวนาอยู่นั่นน้ำของเราก็มีน้ำฉันของเราก็มีเอาไปเตรียมไว้นะไปกับภาวนาอย่างดูจิตดูใจของตนเองตลอดให้อยู่กรรมฐานอยู่กับตัวเองตลอดวันเราจะให้อยู่กับกรรมฐานไหนคราวนี้นะเราก็จะกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพุทโธนะเราจะให้อยู่กับพุทโธตลอดนะจะไม่ให้มันเผลอนะคราวนี้นะบังคับจิตบังคับใจตัวเองนะให้อยู่กับพุทโธนี่แหละวิธีการปฏิบัติสำหรับตนเองไม่ใช่ว่าวันไหนก็วันเก่าอีหลมกอมกอกแล้วกอกแกกอยู่เลยมันจิตใจไม่ก้าวหน้าแล้วลูกหลานพระเนรนะเวลาทำอะไรก็ตามต้องมองดูจิตใจของตัวเองจิตใจของเราเป็นยังไงมันถอยหลังแล้วมันก้าวหน้านะ
ถ้าจิตใจของเรามันถอยหลังกันนั้นมันไปทางเออมันมีอารมณ์ขึ้นมาก็ชุนเฉียวมีอะไรขึ้นมาหน่อยเดียวก็โมโหมีอะไรก็เกิดความเห็นรูปขึ้นมาเห็นรูปร่างผู้หญิงขึ้นมาก็ตาเถอตามองไปจิตใจมันออกไปข้างนอกนะเป็นนั้นเรื่องกิเลสมันไปลักษณะอย่างนั้นนะสิ่งเหล่านั้นนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วเนี่ยอย่าดูอย่าแลเฉลยอานนท์เป็นดีถ้ามีการดูถ้าเห็นถ้ามีการดูแลการดูการแลขึ้นมาอย่าพูดด้วยถ้ามีความจำเป็นจะต้องพูดด้วยก็ต้องมีสตินะท่านก็สั่งวันบอกไว้อย่างนั้นอยู่แล้วนะอันนี้ก็ให้พวกเราศึกษาอันนี้ก็คือการเป็นอยู่ของหลักพระธรรมวินัยจากนั้นก็เรื่องภาวนาเนี่ยจำเป็นและสำคัญในจิตใจของพวกเราให้พวกเราภาวนานะเอากรรมฐานยึดแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านยึดพุทโธเป็นหลักนะพาลูกพาหลานนะท่านองค์ไหนก็ตามเถอะนะให้พวกเราถามให้ศึกษาดูท่านบอกว่าให้ภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกบริกรรมด้วยนะไทยบอกถ้าไม่บริกรรมมันลอยนะมันลอยนะมันหลุดได้ง่ายนะต้องบริกรรมนะพุทโธนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธตามแนวแถวที่องค์หลวงปู่มั่นที่ท่านสอนเราได้ผลมาแล้วเราจึงบอกกล่าวนี่แหละท่านจึงให้ภาวนาอยู่ที่ไหนให้มีพุทโธหายใจเข้าหายใจออกพุทโธเวลาเดินจงกรมขาขวาพุทขาซ้ายโธเวลาทำกิจการงานก้าวไปที่ไหนให้มีพุทโธให้มีสติอยู่กับตนเองนี่แหละการที่มีสติอยู่กับตนเองนั่นแหละคือการภาวนาถ้าสติขาดออกจากตัวเองเมื่อไหร่เมื่อนั้นถึงจะนั่งภาวนาขาดสมาธิเพชรอยู่กับเถอะนะติดใจคิดไปทั้งนอกเลยไม่ใช่นั่งนะนั่งเมื่อลอยไม่ใช่นั่งภาวนานั่งเมื่อนั่งลอยนั่งคิดนั่งปรุงนั่งฟุ้งนั่งซ่านนะไม่ใช่นั่งภาวนาถ้าภาวนาเนี่ยถึงจะเดินไปที่ไหนมีสติอยู่กับตัวเองถึงจะนั่งอยู่ที่ไหนถึงจะไม่นั่งสมาธิก็มีสติอยู่กับตนเองอันนั้นแหละคือภาวนาเพราะนั้นให้พวกเราทุกท่านนะอย่าไปคิดว่านั่งภาวนานั่งคัตสมาธิก่อนยังนั่งภาวนานะไม่ใช่นะนั่งคิดนั่งเหมือนั่งลอยนั่งปรุงนั่งฟุ้งนั่งซ่านนะนั่งอย่างนั้นนะถ้าวันเรานั่งภาวนาหรือภาวนากับตัวเองต้องมีสติสัมปชัญญะนะจากนั้นเมื่อมีสติสัมปชัญญะมองเห็นตัวเองมองกายแล้วก็มองใจทีนี้เมื่อมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองมีสมาธิดีแล้วให้มองกายให้แยกกายให้ม้างกายครูบาอาจารย์สมัยก่อนถ้าเป็นภาษาอีสานให้ม้างกายเนอะให้ม้างกายครับคล้ายๆเขาว่าพิจารณากายแยกแยะกายลื้อกายถอนผมออกไปกองหนึ่งถอนขนออกไปกองหนึ่งถอนเล็บออกไปกองหนึ่งถอดฟันออกไปกองหนึ่งถลกหนังไว้กองหนึ่งชำแหละเนื้อไปกองหนึ่งจากนั้นก็กระดูกไว้เป็นกองแล้วก็ตับไตไส้กระเพาะอาหารถอดไปวนละกองนั่นแหละร่างกายของเราเนี่ยถ้าตายแล้วชำแหละอย่างนั้นใช่ไหมอะไรคือของเรามันไม่ใช่ของเราเท่านั้นนะมันมีอันนั้นก่อนเนี่ยนะเป็นของอสุภะปฏิกูลมันเป็นของสู่ดินน้ำลมไฟพร้อมที่จะเน่าจะเปื่อยพร้อมที่ชำระสาสางพร้อมที่จะเสื่อมลงไปสู่ดินน้ำลมไฟทั้งนั้นแหละนี่แหละคือร่างกายของมนุษย์เป็นอย่างนั้นจริงไหมแต่มีท่านได้ตั้งอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็นี่แหละมีหน้ามีตามีแข้งมีขามีหน้ามีตามีพ่อเขาพูดอะไรคือเหนือโมโหโกธาพวกเขายกย่องสรรเสริญก็ยินดีปีดายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ดูสินะมันออกไปจากใจทั้งหมดใจของเราคือมโนคำนี้แหละในหลักของพุทธศาสนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญเรื่องมโนเนี่ยนะคือใจเนี่ยเวลาเรานั่งภาวนาเนี่ยเขาว่าพุทโธก็ดีก็ให้มโนคือแค่จิตใจสงบนะในเมื่อจิตใจสงบแล้วก็พิจารณาร่างกายอย่างที่ว่าแยกส่วนแบ่งส่วนพอพิจารณาร่างกายเสร็จแล้วก็ย้อนมาหาตัวผู้รู้คือใจอีกย้อนมาหามโนอีกเป็นอย่างนั้นจริงไหมมโนยอมรับไหมว่าเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะอีกสักวันหนึ่งมโน
ยอมรับไหมว่าร่างกายนี่จะต้องเอาไปเผาไฟขึ้นสู่เมนเผาไฟเห็นไหมที่เขาเผาไฟมโนยอมรับไหมถ้าว่าจิตใจของเราผ่านความสงบไปแล้วนะมันยอมรับนะมันเห็นตามความเป็นจริงเลยเห็นตามความจริงโอ้ขนาดนี้เลยใจของเรามันรุ่มหลงมัวเมาในโลกวัฏสงสารเนี่ยมันมองไม่เห็นในจุดนี้เลยนี่มีแต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เท่านั้นนะที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้พวกเราได้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้นะโอ้ใจของเรามันหลงมัวเมาจริงๆในโลกวัฏสงสารคิดว่าตัวเองจะตายไม่เก่งต้องการลาภต้องการยศต้องการชื่อเสียงผลในสุดได้อะไรต่างคนก็ต่างแบมือกันทั้งนั้นครูบาอาจารย์ระดับไหนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากองค์หลวงตาหลวงปู่ต่างๆเหล่านี้นะท่านก็ปล่อยปละละทิ้งลาภยศสรรเสริญของท่านทั้งหมดแต่ท่านเป็นผู้ไม่เป็นผู้ชนะไปแล้วนะเป็นผู้ชนะแล้วโลกนั้นคล้ายๆไม่ติดในมือของท่านไม่ติดในตัวของท่านแล้วนะท่านรู้อันไหนเป็นอันไหนอันนั้นโลกท่านก็ดูโลกทั้งหลายท่านก็ดูแต่ใจของท่านไม่ติดกับโลกเหมือนกับน้ำกับน้ำมันอย่างนั้นนะมันเป็นคนละอย่างกันมันไม่เหมือนน้ำกับไม่เหมือนกับน้ำกับน้ำมะพร้าวนะหรือน้ำกับน้ำนมมันจะเข้ากันได้นะแต่น้ำกับน้ำมันเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้มันคนละอันกันเลยนี่แหละจิตใจของความบริสุทธิ์ของท่านรู้ในเรื่องราวต่างๆเรื่องกิเลสทั้งหลายไม่สามารถจะซึมซับเข้าไปสู่จิตใจของท่านได้ท่านรู้อันไหนเป็นอันไหนท่านอยู่ในโลกท่านก็วางตัวให้ถูกกับโลกวัฏสงสารโลกสมมุติปฏิบัติตนอย่างไรนี่แหละให้พวกพระลูกพระหลานทุกองนะให้เร่งเรื่องการภาวนาอยู่ในวัดของเราที่กว้างขวางแต่ทุกวันนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนหลวงพ่อไปเนี่ยขึ้นมาอยู่ถ้ำภูผาปากไม้ทุกวันนี้เป็นป่าสงวนเป็นอุทยานแห่งชาติไปหมดแล้วในประเทศไทยถ้าไปเข้าไปก็ไปอยู่ไปเดี๋ยวก็ไปไล่ออกไล่พระออกมาเหมือนหมูเหมือนกวางเสียศักดิ์ศรีอีกต่างหากนะเว้นเสียแต่ไปอยู่กับครูบาอาจารย์วัดไหนที่วัดกว้างแล้วก็ไปอยู่แล้วก็ขอปีกตัวไปภาวนาตามลำพังถ้าว่าท่านในวัดนั้นท่านไม่เคยภาวนาไม่เคยปฏิบัติท่านก็ขวางหูขวางตาท่านเหมือนกันนะเป็นแกะดำในวัดของท่านอีกเหมือนกันแต่สำหรับวัดของเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเอาเลยภาวนาองค์ไหนจะภาวนาอดนอนผ่อนอาหารเล่นความภาคความเพียรอยู่จุดไหนอย่างไรภาวนาเลยที่วัดของเราตั้ง1,350 กว่าไร่เนี่ยเราไปภาวนาไม่ได้ยินเสียงใครก็ได้แต่ละวี่ละวันนั่งภาวนาหลับตาขึ้นมาแล้วก็เพ่งพินิจดูกายดูใจดูใจดูกายดูกายดูใจการภาวนาให้ดูกายนะเพราะใจของเรามันหลงกายมันหลงร่างกายว่าร่างกายเนี่ยเป็นตัวตนของเราเพราะมันตั้งเกิดมาใจของเราไม่อยู่กับร่างกายตลอดไปที่ไหนก็ใช้ร่างกายตลอดผลที่สุดว่าร่างกายเป็นตัวตนของเราแต่เอาเถอะนะเราคิดแบบนั้นก็ใช่มันก็จริงแต่คิดแบบโง่ๆนะแต่อีกสักวันถึงจะเลี้ยงดีพีมันขนาดไหนทนุถนอมขนาดไหนอาบน้ำชำระกายสวีวันผัดพองขนาดไหนก็เถอะร่างกายเนี่ยมันยังเป็นอื่นอยู่เสมอนะมันไม่ใช่ของเรานะเดี๋ยวก็เห็นต่อไปภายภาคหน้าก็แก่อย่างหลวงพ่อเห็นแก่ตัวเองนะขนาดนั่งฟังปฏิโมกข์มันเป็นตะคริวขึ้นที่ขาแล้วเกือบเหยียดขาไปแล้วสิเพราะอะไรนี่แหละมันไม่ใช่ตัวตนของเรานะร่างกายนะพระลูกพระหลานนะอีกสักวันหนึ่งนะร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ตัวขนของเราแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็เห็นตัวเองตายเลยพอตายก็มาใจของเราออกจากร่างแล้วนะถ้าว่าใจของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนะยังมีกิเลสอยู่ในจิตในใจพอออกจากร่างแล้วไปเกิดอีกถ้าว่าเราทำคุณงามความดีก็ไปสูงส่งขึ้นไปถ้าเป็นพระอริยะบุคคลอันนั้นก็นับว่าเป็นผู้มีบุญวาสนาเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจดีเป็นพระอริยบุคคลพระโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์เกาะบันไดขั้นแรกขึ้นไปก็เข้าสู่นิพพานได้ถ้าว่ายังไม่เกาะบันไดยังไม่ได้นะ
เอานะลูกหลานนะเลื่อนลอยนะพร้อมที่จะเกิดเป็นสัตว์ที่ไรฉานสร้างม้าวัวควายหมูหมาเป็นไก่พร้อมจะเป็นเปรตเป็นผีได้ทั้งนั้นตกนรกหมกไหม้ได้ทั้งนั้นน่ะก็ขอให้พวกเราให้ตั้งใจนะมาบวชในพุทธศาสนาคราวนี้แหละให้ถามตัวเองเราบวชมาเพื่ออะไรเรามุ่งหวังอะไรให้ถามใจตัวเองถ้ามุ่งหวังทางโลกถ้ามุ่งหวังทางโลกจะไปอยู่ทำไมในการเป็นพระนะเรามุ่งหวังทางโลกเอาไปดิไปสู้ทางโลกด้วยสิถ้าหาว่าเรามุ่งถ้ามุ่งหวังทางโลกมันมาอยู่ทางธรรมมันก็เป็นสองกระโดดซ้ายกระโดดขวากระโดดก็ได้ส่วนกระโดดไปมันไม่ไปที่ไหนมันไปไหนไม่ได้แล้วแต่นี่มันอยู่กับที่นะไปทางโลกก็เป็นห่วงทางธรรมมาอยู่ทางธรรมก็เป็นห่วงทางโลกนั่นแหละจิตใจมันเป็นหลวงตาโค้งหลวงขากลางอย่างนี้อยู่กับที่เลยเสียเวลาฮะเสียเวลาธรรมะก็ไม่ได้โลกก็ไม่ได้ธรรมะก็ไม่ได้เป็นคนเปล่าประโยชน์เป็นโมฆะภิกษุเป็นโมฆะภิกษุเป็นโมฆะภิกษุเป็นโมฆะบุรุษในหลักของพุทธศาสนาวันนี้พระลูกพระหลานทุกองค์นะที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนะเพื่อให้กำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพระลูกพระหลานเป็นผู้มุ่งมั่นปฏิบัติในขณะที่หลังเป็นพระน้อยพระหนุ่มสุขคัสสาสนันตลังสุขขังสุขคัสสาสนันตลังสุขขังเมื่อเป็นน้อยเป็นหนุ่มก็พยายามทำความภาคความเพียรแล้วก็เมื่อเท่าแก่ชรามันก็เราจะได้รับความสุขนะเราถ้าเราหาความสุขในปัจจุบันสุขคัสสาสนันตลังทุกขังถ้าเรามีแสวงหาความสุขในปัจจุบันจะมีความทุกข์ในอนาคตนะเพราะอะไรเพราะเรากินแล้วนอนก่อนแล้วนินกินแล้วนอนไม่ได้แสวงหาทรัพย์อะไรเลยผลที่สุดทรัพย์ก็ไม่เกิดผลที่สุดความทุกข์ตามมาเมื่อปลายมือเพราะนั้นขณะที่เราเป็นพระน้อยเราต้องแสวงหาทรัพย์นะหาทรัพย์เข้าสู่จิตใจต้องตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเข้มงวดกวดขันตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์การนั่งภาวนาสู้ภาวนาเวทนามันเกิดขึ้นมาปวดแข้งปวดขาปวดที่ไหนก็ตามเถอะเวลาเราปวดอย่าไปภาวนาพุทโธนะเวลาภาวนาเวลาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนว่าแล้วมันปวดขาเอาใจจ่อลงไปหาที่ขาทันทีเลยอย่าไปดูลมนะอย่าไปอยู่กับพุทโธนะให้ดูเวทนาที่มันเกิดที่ตรงที่มันเกิดนั่นแหละเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นการภาวนาอีกเหมือนกันนะให้จิตใจจ่ออยู่ที่เวทนาตรงนั้นแหละมันปวดนั่นนะดูสิมันปวดที่ตรงไหนมันปวดอะไรทำไมจึงปวดดังย้อนดูใจอีกดูมโนอีกมโนไปให้ความสำคัญใช่ไหมถ้าหากว่าร่างถ้าว่าจิตใจดวงนี้มันออกจากร่างนั่นนะอย่างคนตายเนี่ยมันปวดไหมมันปวดไปขาสมมติว่าขามันก็มีเหมือนกันขาคนตายมีเอามีดสับเอาขวานฟันเอาไฟเผามันโรคอุยอายมันเจ็บไหมมันไม่เจ็บเพราะอะไรเพราะมันไม่มีใจแสดงว่าใจของเราร่างกายของเราเหมือนกับรถนะเหมือนกับรถเมื่อรถเราอยู่ในรถดูก็ปิดประตูไฟไหม้มันร้อนไหมมันร้อนนะแต่ถ้าว่าเราออกจากรถไปแล้วเนี่ยไปยืนอยู่ข้างนอกนะไฟไม่รถมันร้อนไหมไม่ร้อนเพราะอะไรจึงไม่ร้อนเพราะเราออกจากรถไปยืนอยู่ข้างนอกนะอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าเราพิจารณาดูร่างกายพอพิจารณาร่างกายใช่มันเจ็บปวดจริงแต่เพราะให้ความสำคัญแต่เอาเถอะนะมันปวดเราจะสักว่าปวดไม่ใช่ปวดกายนะมันปวดที่ใจนะใจรับรู้นะมันจึงค่อยปวดเอาเถอะนะใจของเราออกไปไม่รับรู้เถอะนี่ปวดให้มันปวดไปใจออกแยกกายออกจากจิตแยกจิตออกจากกายแยกกายจากจิตแยกจิตออกจากกายถ้าทำได้อย่างนี้ดีเลิศประเสริฐนะลูกหลานนะเรานั่งภาวนาได้สบายเลยเพราะจิตใจมันรวมสงบลงไปแล้วนะกายกับใจมันเป็นคนละส่วนกันเป็นคนละอันกันเป็นคนละมิติกันกายกับใจกับกายนี่แหละถ้าขึ้นได้ขนาดนั้นแล้วเป็นอัปปนาสมาธินะจิตที่เป็นอัปปนาสมาธิจะเป็นอย่างนั้นนะกายกับใจกับกายมันคนละอันกันเรารู้ได้ด้วยตนเองอีกต่างหากว่าตายแล้วเกิดและตายแล้วสูญใช่ร่างกายเนี่ยตายแน่นอน
เผาไฟทิ้งแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นแต่มโนคือใจนะออกจากร่างนะออกจากร่างไปปฏิสนธินะถ้าใจของเราเป็นพระอรหันต์เข้าสู่นิพพานถ้าใจของเราเป็นพรหมมีฌานมีญาณทัศนะก็ไปพรหมถ้าใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลก็ไปสู่สวรรค์นะถ้าใจเราทำความชั่วไปตกนรกหมกไหมมันรู้ได้ด้วยตนเองนะเรื่องภาวนาเนี่ยนะการภาวนาไม่ใช่ดูที่อื่นนะดูที่กายกับใจกายกับใจกับกายกับใจใจกับกายกายกับใจใจกับกายดูตรงนี้แหละพาลูกพาหลานนะตอนนี้ไปก็สวดท้ายปฏิโมกข์วันนี้นะท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินถวายสันตุสโกผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังและดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสืออีบุ๊กรับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชนร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อยโดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชีวัดป่านาคำน้อยและเว็บไซต์ www.wadpanakhamnoy.com สุดสูสังละพะเตปัญญังตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา